ยะทางก็มา2 กิโลนะครับนี่ครับหัวหน้าหมูเอาหน้าหมู2 กิโลจิ๊บนะครับน้ำตกเป็นหลักใจนะครับซึ่งเป็นที่ปิดนะครับได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับให้ผู้เราเข้าไปสำรวจนะครับช่วงนี้ก็มีไผ่หวานแล้วก็มีงูด้วยเดินมาระวังครับโอ้มีอะไรพักมั้งพักแบบเหนื่อยเสียดายผ้ามันจะสั่นๆนะครับไม่มีไม้กิมบอลลงน้ำตกได้ยินเสียงกันไหมครับนี่มีอุปสรรคนิดนึงเพราะมันไม่ใช่เส้นทางผ่านของประจำเป็นเส้นทางปิดนะครับมีกิ่งไม้ขวางก้มนะครับก้มเลยครับช่วงนี้ก็อันตรายหน่อยไม้ผูกต้องค่อยๆเดินทิ้งช่วงห่างด้วยเนี่ยต้องทิ้งช่วงห่างเขาเดินไปแล้วก็ถางป่าไม่ใช่ถางป่าในทางเขาถางป่าเห็นบ้างไม่เห็นแล้วเขาไปลึกแล้วทางป่าครับตอนนี้ก็อยู่พักทางก็ปิดแล้วมันมีกิ่งไม้ผมต้องเจ้าที่เขามาใช้มีดฟันป่าไม่ใช่ทางเดินเนี่ยทางมีเดินไม่เดินครับต้องมาเดินเข้าไปข้างในเฮ้ยมดมันขึ้นมาถึงบนเลยวะ
มีรอยตีนกวางด้วยนะครับให้ดูเดินผ่านไปเทียบกับของเท้าพี่บีนะเฮ้ยมือโอ้ตัวไม่ใหญ่เล็กดีเห็นชัดนี่เขาให้ทางเดินไปไม่เดินไอ้หนึ่งไอ้อ้วกอีหนึ่งเลยอ้วกเขาเดินกินเบียร์แหละเดินเป็นวันฝากชั่วโมงจะไม่ถึงวันขนาดมอไซค์อยู่ทำไมไม่จับไม่ดีเห็นถึงแล้วระวังลึกยากมากหัวหน้าหมูครับทานก่อนเลยเหรอหัวหน้าหมูโอ้โหไปนั่งขอบอะไรตรงนั้น